สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะคะคือเรื่องกฎหมายอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานค่ะฟังดูอาจจะเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงๆแล้วมันใกล้กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะเพราะมันไม่ได้กระทบแค่คนทำงานหรือว่าเจ้าของกิจการเท่านั้นครับใช่เลยครับแต่มันยังโยงไปถึงเพื่อนร่วมงานครอบครัวหรือบางทีก็คนนอกเลยที่อาจจะได้รับผลกระทบด้วยถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าสภาพแวดล้อมมันไม่ดีพอจริงครับเรื่องการดูแลความปลอดภัยในที่ทำงานเนี่ยมันต้องมีกติกา มีกรอบที่ชัดเจน ซึ่งก็คือตัวกฎหมายนี่แหละครับคือมันมีพัฒนาการมานานนะตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษโน่นเลยพอโลกเปลี่ยนไปความเสี่ยงใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆถึงแม้เราจะมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นแต่เรื่องการควบคุมก็ยังจำเป็นอยู่ดีครับใช่เลยค่ะความท้าทายมันอยู่ตรงที่ว่าทำยังไงให้ทุกคนทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้างเห็นความสำคัญจริงๆแล้วก็ปฏิบัติตามไม่ใช่แค่แบบว่าทำตามตัวหนังสือไปงั้นครับผมวันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจภาพรวมกันนะคะว่ากฎหมายด้านนี้ในบ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไงมีที่มาที่ไปยังไงแล้วปัจจุบันโครงสร้างมันครอบคลุมแค่ไหนค่ะได้เลยครับถ้าให้มองย้อนไปเนี่ยจุดเริ่มต้นกฎหมายความปลอดภัยในไทยจริงๆมันก็ไม่ได้เพิ่งมีนะครับแต่มันมีกฎหมายหลายฉบับในอดีตที่เหมือนปูทางเอาไว้แม้ว่าชื่อมันอาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่าเป็นกฎหมายความปลอดภัยก็ตามอ๋อน่าสนใจค่ะแล้วช่วงแรกๆนี่พอจะมีตัวไหนบ้างคะที่พอจะชี้ให้เห็นแนวคิดเรื่องนี้ได้ก็อาจจะเริ่มตั้งแต่กฎหมายที่มันเฉพาะทางหน่อยอย่างพระราชบัญญัติแร่พศ2510หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อมากกว่าก็คือประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่103อันนี้ปี2515ที่พูดถึงเรื่องการคุ้มครองแรงงานปว103นี่คุ้นหูเลยค่ะใช่ครับแล้วก็ขยับมาอีกนิดในช่วงประมาณปี2530กลางๆถึงปลายๆช่วงนั้นสำคัญมากเลยครับมีการออกพรบหรือพระราชบัญญัติที่มันเกี่ยวเนื่องกันหลายฉบับมากโดยเฉพาะปี2535เนี่ยมีทั้งพรบการสาธารณสุขพรบวัตถุอันตรายพรบโรงงานโอ้โหปีเดียวกันเลยเหรอคะปีเดียวกันเลยครับแล้วก็มีก่อนหน้านั้นนิดนึงคือพรบประกันสังคมปี2533แล้วก็มีพรบเงินทดแทนปี2537ตามมาอีกพวกนี้ถือว่าเป็นฐานที่สำคัญมากๆเลยครับสำหรับเรื่องสุขภาพความปลอดภัยของคนทำงานโหแสดงว่ามีการวางรากฐานกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้มาพอสมควรเลยนะคะไม่ใช่เพิ่งจะมาคิดกันใช่ครับมีมาระยะหนึ่งแล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันล่ะคะโครงสร้างมันพัฒนาไปเป็นยังไงบ้างมันซับซ้อนขึ้นไหมคะต้องบอกว่าซับซ้อนขึ้นแล้วก็เป็นระบบมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับเราอาจจะลองจัดกลุ่มดูเพื่อเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับกลุ่มแรกสุดเลยก็คือกฎหมายหลักที่คุ้มครองแรงงานโดยทั่วไปอันนี้ก็คือพรบคุ้มครองแรงงานพศ2541ซึ่งก็มีการแก้ไขปรับปรุงมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันค่ะอันนี้เป็นเหมือนกฎหมายแม่บทของการจ้างงานเลยใช่ไหมคะประมาณนั้นครับเป็นร่มใหญ่แล้วกลุ่มที่เจาะจงเรื่องความปลอดภัยโดยตรงเลยล่ะคะมีตัวไหนเป็นหลักอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่2ครับคือกฎหมายความปลอดภัยในการทำงานโดยตรงเลยตัวหลักหัวใจสำคัญก็คือพรบความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพศ2554ปี54นะคะครับปี54ตัวนี้สำคัญมากแล้วกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่เดียวๆนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ากฎกระทรวงตามออกมาอีกเยอะมากเพื่อมากำหนดรายละเอียดกำหนดมาตรฐานในเรื่องต่างๆให้มันชัดเจนขึ้นไปอีกอ๋อเข้าใจแล้วค่ะตรงนี้นี่เองที่น่าจะทำให้กฎหมายมันใช้ได้จริงในทางปฏิบัติมากขึ้นใช่ไหมคะถูกต้องครับแล้วกฎกระทรวงนี้มันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างคะพอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะโอ้โหเยอะมากครับครอบคลุมตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยอย่างเช่นมาตรฐานความปลอดภัยเกี่ยวกับไฟฟ้าความร้อนแสงเสียงอะไรพวกนี้ไปจนถึงเรื่องที่มันเฉพาะทางมากๆเช่นการจัดการสารเคมีอันตรายต้องทำยังไงการทำงานในที่อับอากาศต้องมีมาตรการอะไรบ้างความปลอดภัยในงานก่อสร้างมาตรฐานเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำค่ะหรือแม้กระทั่งเรื่องการกำหนดคุณสมบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าจป.อ๋อจป.วิชาชีพจป.บริหารอะไรพวกนั้นใช่ครับพวกนั้นเลยซึ่งก็จำเป็นต้องมีในสถานประกอบการตามขนาดตามประเภทกิจการที่กฎหมายกำหนดไว้อีกทีนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับมันสะท้อนว่าความเสี่ยงในที่ทำงานมันหลากหลายจริงๆกฎหมายลูกก็เลยต้องออกมาเยอะตามไปด้วยเข้าใจแล้วค่ะ
คือมีกฎหมายแม่เป็นกรอบใหญ่ แล้วก็มีกฎหมายลูกหรือกฎกระทรวงเนี่ยแหละออกมาอุดช่องว่างกำหนดรายละเอียดให้ชัดเจนในแต่ละเรื่อง เหมือนเป็นตาข่ายที่ซ้อนๆกันอยู่ ใช่ครับใช่ครับ แล้วมีกลุ่มกฎหมายอื่นอีกไหมคะที่เข้ามาเสริมหรือว่าเกี่ยวข้องกัน มีครับอาจจะมองเป็นกลุ่มที่ 3 ก็ได้ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับพวกวัตถุอันตราย แล้วก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น พรบวัตถุอันตราย แล้วก็พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม2ฉบับนี้ก็ออกมาตั้งแต่ปี2535เหมือนกัน ปี35นี่ออกมาเยอะจริงๆนะคะ ใช่ครับ ปีนั้นเป็นปีสำคัญเลย แล้วก็กลุ่มที่ 4 ก็จะเชื่อมโยงกับกลุ่มเมื่อกี้นี้ คือกฎหมายด้านโรงงานแล้วก็การสาธารณสุข ก็คือพรบโรงงานกับพรบการสาธารณสุข ที่เราพูดถึงไปตอนต้นนั่นแหละครับ ค่ะ แสดงว่ามันเกี่ยวพันกันไปหมดเลยนะคะ ทั้งเรื่องคน เรื่องสารเคมี เรื่องสิ่งแวดล้อมโรงงาน ถูกต้องครับมันแยกกันไม่ขาด แล้วมีกลุ่มที่เน้นเรื่องสุขภาพจากการทำงานโดยเฉพาะเลยไหมคะ แบบว่าโฟกัสเรื่องโรคจากการทำงาน มีครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหม่ แต่ก็สำคัญมากครับ คือกลุ่มที่ 5 เป็นพรบควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม พศ 2562 อ๋อ อันนี้เพิ่งไม่งานมานี้เองนะคะ ใช่ครับ กฎหมายฉบับนี้ก็จะมาเติมเต็มเรื่องการเฝ้าระวัง การป้องกัน และก็ควบคุมโรคที่มันเกิดจากการทำงานหรือสภาพแวดล้อมโดยตรงเลย จะเห็นว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันทำงานเสริมกันหมดเลยครับ เพื่อสร้างระบบความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพที่ดีให้มันครอบคลุมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฟังดูแล้วโครงสร้างกฎหมายไทยในเรื่องอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนี้ถือว่าละเอียดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ครอบคลุมกว้างขวางมากๆเลย เป็นเครื่องมือสำคัญจริงๆที่จะช่วยดูแลให้คนทำงาน แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทุกคนเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันปลอดภัยที่สุด ใช่เลยครับ เป้าหมายหลักก็คือการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ให้มันอย่างรากลึกจริงๆในทุกองค์กร ไม่ใช่แค่การปฏิบัติตามกฎหมายไปวันๆ แต่ก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อเรามีโครงข่ายกฎหมายที่ดูเหมือนจะถักทอไว้ค่อนข้างแน่นหนาแล้ว อะไรคือความท้าทายที่แท้จริง ที่อาจจะยังขัดขวางอยู่ ไม่ให้การบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้มันเกิดประสิทธิผลสูงสุดในทุกที่ทุกขนาดกิจการ ครับ นั่นเป็นคำถามสำคัญ เพื่อให้เป้าหมายเรื่องความปลอดภัยนั้นมันยั่งยืนจริงๆ ไม่ใช่แค่เป็นไปตามข้อกำหนดขั้นต่ำอันนี้คงเป็นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องไปหาคำตอบกันต่อไปนะคะ ครับผม